อันแรกยังไม่เสร็จเลยจริงนะไม่ต้องตอบดีๆนะเดี๋ยวพี่แบ่งของพี่ให้ไหมไม่เอาวะได้อะไรHello, Lovecasters. Welcome to Lovecast the BL podcast in Thailand. I'm your host, Alexa. I have my co-host Pixie with me today. And today we have four of the lovely ladies from the upcoming GL Be Mine the series. Yes. We've got Ormson, Folk, Pop, and Fi with us today. Welcome to the show, everyone. Thank you so much for joining us. Can we start by going around and introducing yourselves one by one? แนะนำตัวแบบนี้เป็นก็ได้ค่ะภาษาไทยก็ได้ สวัสดีค่ะออมนะคะรับบทเป็นตะวันในเรื่องมอยมอค่ะสวัสดีค่ะโฟงนะคะรับบทเป็นวินนี่จากเรื่องมอแอนมอค่ะสวัสดีค่ะป๊อปปี้นะคะรับบทเป็นเจ้าเจนจากเรื่อง Be My Baby ค่ะสวัสดีค่ะปุ้ยฝ้ายนะคะรับบทเป็นคุณสีจากเรื่อง Be My Baby ค่ะ Okay. So we thought it would be fun to kind of do something a little bit different with our interviews. So we have some beads here. We thought you guys could maybe make some friendship bracelets for each other. And we'll just chat, ask some questions about the show, and get to know each other a little bit. ก็วันนี้ก็เป็นเหมือนเปลี่ยนสไตล์จากการอินเทอร์วิวปกติไปเนาะแล้วก็นึกว่าแบบสนุกดีที่จะทำ friendship bracelet สำหรับทุกคนในเนี่ย podcast ก็ระหว่างนี้ก็จะเป็นการถามคำถามไปเรื่อยๆถ้าทุกคนอยากเริ่มทำเลยก็ได้เลยก็คือทำไปด้วยแล้วก็สัมภาษณ์ไปด้วยใช่ค่ะ Yeah, so we kind of pre-cut them for you guys. You can take a look at the beads and kind of just start making them, and I'll ask a few questions as we go. If that's okay. ก็เริ่มทำกันเลยแล้วเดี๋ยวเราจะถามไประหว่างทำนอกตามสมัยค่ะOh, it takes a second to get it started. Yeah. Not a problem. So starting off with some of the basics, could you tell us a bit about Be Mine and your characters on the show? เริ่มจากเบสิกก่อนนะคะเราพูดถึงตัวละครในเรื่องมีมายก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยก็อย่างของออมนะคะจะเป็นตะวันก็จะเป็นคนที่ยิ้มสดใสแล้วก็มีความอบอุ่นแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนตัวเขานี่ก็จะแอบชอบคนนี้ Someone will be like a lot of like energy, a lot of like being a sunshine, and then she will have like a small crush on เอากลมๆอ่าน ต่อมา ส่วนของโฟงนะคะก็คือวินนี่จะมีความเป็นเหมือนลูกแมวยิงกับคนอื่นแต่ก็จะคือแบบมีความแอบแสบแอบซนอยู่ในตัวเองนะก็คือแบบจริงๆรู้แหละว่าเขาแอบชอบแต่เราก็แบบมีความอะไรประมาณนั้น For her character, it will be kind of like Kitty, you know, it knows that she likes her, but would have Something like coy a little bit. yeah, kind of ต่อมา ก็ส่วนตัวของเจ้าเจจะเป็นเด็กที่แบบขี้เล่นขี้ซนมีความซนในตัวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเป็นในพาร์ทของการทำงานก็จะเป็นเด็กที่แบบมุ่งมั่นแล้วก็แบบตั้งใจทำงานมากๆค่ะประมาณนี้ For her, it will be kind of like playful, childish, but when it comes to work, it will be very, very intense, very committed, very straightforward with her work. ค่ะส่วนในเรื่องนะคะของคุณสีจะเป็นเจ้าของบริษัทค่ะแล้วก็จริงๆเราฉันคือประธานบริษัท แล้วก็คือภายนอกดูเป็นคนที่ลูกน้องอะค่ะจะมองว่าคุณสีเป็นคนที่ดุเป็นคนที่นิ่งแต่จริงๆแล้วคุณสีเขาในใจแล้วเขาคือเห็นใจทุกคนจริงๆคนใจดีไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คิดค่ะ So she'll be playing as the owner of a company, and having that fear, like a lot of powerful, kind of like she said a meme in Thailand. So there's something called Chanku Patamarisam, which is I'll show you later. It's like the owner of this company, yeah. But she's actually really nice in her character, and like people around her. How similar or different do you guys feel like you are from your characters? รู้สึกแตกต่างแค่ไหนจากตัวเองกับคาแรคเตอร์ คือออมรู้สึกว่าอย่างตองเองอะไม่รู้ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเหมือนประมาณเราจะรู้สึกว่าเราชมตัวเองไงก็ไม่รู้ She said that if she says that like if she says
she's similar to Tawan. She'll be like complimenting herself. That's okay. แต่ก็มีมุมที่เหมือนก็คือเราก็แบบชอบเหมือนเป็นที่พักพิงของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนรักมั้งคะ She'll be someone who her friends would rely on, like all her friends love her. Yeah. I support it. แล้วของโฟกัส ของโฟถ้ามีความเหมือนใช่ไหมคะถ้าเหมือนน่าจะเป็นความขี้อ้อนมีความขี้อ้อนแหละชอบอ้อนแบบคนที่เรารักแต่ถ้าความไม่เหมือนคือคนภายนอกมองว่าหญิงเพราะส่วนใหญ่ จะไม่ได้แบบคนภายนอกไม่ได้มองว่าหญิงหรืออะไรนะดูเป็นคนเข้าถึงง่ายน่าจะเป็นแค่ประมาณนั้นมากกว่า วันนี้ของวันนี้ก็คือพี่อ้อนหรือแมวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม And she says like she acts like a kid, very like close contact, like kid, yeah. ของป๊อปปี้ล่ะ ของหนูค่อนข้างจะเหมือนตัวจริงเพราะว่าตัวจริงจะเป็นคนแบบแอบติดเล่นติดกวนคนอื่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะต่างกันก็ตรงช่วงที่แบบอายุคือในเรื่องจะเป็นคนที่แบบรับบทอายุน้อยกว่าตัวจริงประมาณ2 ปีอะไรประมาณนี้ค่ะใช่ So her character is similar to her in real life with like playful kind of, but the only difference is that her character is younger than herself for 2 years, so being having a little age gap. Yeah. ของหนูส่วนตัวรู้สึกว่ากับตัวหนูอ่ะแตกต่างมากเลย เพราะว่าตัวคุณศรีอะค่ะอายุเขาจะ29แต่จริงๆหนูอายุอย่างปีนี้26ซึ่งมันห่างกันแล้วหนูอะยังไม่เคยไปทำงานแบบเป็นเจ้าของบริษัทที่ในภาพนิ่งๆอะไรแบบนั้นซึ่งส่วนตัวหนูไม่ได้เป็นคนนิ่งหนูเป็นคนพูดเยอะเป็นคนแบบ alert อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกยากนิดนึง So her character is very different than who she is herself because the character she's playing is older than her. She's 26 and then she's 26 years old this year, and then the character is 29, like a CEO. Yeah. So, but in real life, she's very playful. She's พูดแล้วก็แบบ talkative แบบเรื่องอะไรอะพูดเยอะ yeah talkative that kind of thing. Yeah. Is it hard to play a character that feels so different from you? รู้สึกแบบยากไหมถ้าแบบทำแบบเล่นตัวละครยากปากเลยค่ะ ทำจริงๆว่ายากไหมตอนแรกอะยากแต่พอหลังจากที่ได้ลองเวิร์กช็อปแล้วก็ลองมาถ่ายโพลอกอะค่ะก็เริ่มเข้าถึงตัวละครได้ระดับหนึ่งแต่ส่วนตัวหนูรู้สึกว่าหนูอาจจะต้องทำการบ้านและศึกษามากกว่านี้ค่ะ So like after the prologue and stuff she learned a lot but I think she said she has to do a lot more homework and like more practice แบบ workshop มีเยอะขึ้นใช่ไหม like more workshops Yeah, makes sense. So, from what we know, the series will tell 4 different love stories across 16 episodes, and you guys have 2 of the stories. Can you tell us a bit about how the stories connect with each other? จากที่เรารู้ก็คือซีรีส์มี4 love story จาก16 เอพิโซดเนาะแบบบอกได้ไหมว่าแบบแต่ละเรื่องจะ connect กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม เอาเรื่องของเราก่อนเลยก็คืออย่างตะวันกับเจ้าเจอะค่ะเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็กเลยใช่ก็เลยจะเป็นแบบเราจะมีความเชื่อมโยงกัน like childhood friends that these two are childhood friends แล้วอย่างอันเนี้ยค่ะเขาจะเชื่อมไปในเรื่องต่อไปโดยที่เรื่องที่3 ก็ โดย คือ ที่ Be My Sugar พี่มาชูก้า ค่ะก็คือรู้จักกับพีพิมเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ค่ะ so it will link to แบบ episode 3ใช่ไหมแบบ like third episode Be My Sugar so she'll be friends with Peepin Okay, so like you all kind of know other characters and other stories. แล้วของหนูก็จะเป็นในเรื่องที่4เป็น Be My Boo ก็คือจะเป็นในพาร์ทน้องสาวของหนูเลยในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องสาวคือ ก็คือเป็นเจ้าขาแต่เป็นน้องของเจ้าเจ so เจ้าขา is her sister like younger ใช่ไหม younger ค่ะ so younger sister Oh, that's a cool way to connect all the stories. I like that. So the GL or Yuri genre is finally starting to gain more traction in Thailand. How does it feel to be part of one of the first like major GL series? ด้วยความที่แบบในประเทศไทยเนาะ GL UV อะไรอย่างเงี้ยแบบเพิ่งเริ่มมีกระแสขึ้นมาในประเทศไทยอย่างเงี้ยทั้งคู่รู้สึกว่าแบบเป็นไงบ้างที่แบบยังไงอะ เป็นส่วน เป็นส่วนหนึ่งของ GL แรกๆของไทย ใช่ ใช่ เลยอย่างเงี้ย
แอบก็ตอนแรกคือดีใจก่อนเพราะว่าเนาะมันเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะนำเสนอมุมมองความรักอีกแบบหนึ่งที่มันมีทั่วไปอยู่ในโลกนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเสริมได้นะ ใช่เพราะว่าแบบก็ดีใจที่ GL จะได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เพราะว่าที่ผ่านๆมาส่วนใหญ่ที่เขาทำซีรีส์จะเป็น BL มากกว่าตอนนี้ GL จะแบบเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วใช่ก็แบบดีใจค่ะ like more people gain knowledge from GL because it's kind of a worldwide kind of topic. Yeah. People in real life as well. Everything. ยังไม่ไปไหนเลย ทุกคนดูวุ่นวายกับสนุก Did you feel like any pressure or anything when it comes to being one of the first series that's coming out? รู้สึกกดดันไหมรู้สึกว่าแบบเพราะว่าเป็น GL เรื่องแรกแล้วนะที่ออกมา ของในไทยด้วย กดดันไหมหรอ ถามว่าตอนแรกกดดันไหมก็แอบกดดันอยู่ค่ะใช่ แอบ คือเราอยากสื่อความรักในรูปแบบเนี้ยออกมาให้ดีที่สุดอะค่ะ เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่เราก็อยากจะแบบเราคงไม่ได้ออกมาพูดได้หรอกแต่เราก็สามารถที่ออกมาแบบแสดงในรูปแบบของซีรีส์ ฟีลคล้ายๆเป็นแบบ ให้แบบคนอื่นๆได้เห็น ซอฟต์พาวเวอร์อะไร voice to like call out like GL like girls in real life as ยัง well. ไม่ไปไหนเลย So you're like representing an identity for real life people, so you want to do it justice. เหมือน represent คนในชีวิตจริงแบบเป็น justice ให้เขาใช่ไหม ค่ะใช่ So you have a large cast with 9 actresses in total. Was it difficult for you guys to get to know each other? ด้วยความที่แคสมัน9 คนเนาะแบบมันยากไหมที่ทุกคนจะแบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยากเลยค่ะไม่ยากแบบไม่ยากสุดๆเลย คือปกติส่วนใหญ่พวกเราจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างบ่อยอยู่แล้ว ใช่ เจอกันแบบถ้าไม่ทำงานก็แบบไปกินข้าวไปเล่นเกมอะไรอย่างนี้กันอยู่แล้วค่ะ So they spend time a lot together like maybe eating together or maybe playing games like เล่นเกม ไปเล่นบอร์ดเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ Yeah, I watched some of your outings that you did as a cast as well. Did you have like a favorite activity that you guys have done together? ผมแบบรู้สึกว่ามีแบบ activity ไหนที่แบบเฮ้ยสนุกมากชอบ ที่มันสนุกเยอะมากเลยอะแต่ว่าแต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกันค่ะ So I got like all of them has different like interests. อย่างของเอาชอบยิงเอ้ยมันออกยังนะ ออกแล้ว ออกแล้วเอาชอบยิงเพนบอลค่ะ So paintballs. Oh, paintball. อย่างของโฟถ้าตอบไม่ชอบเลยเนี่ย เป็นกิจกรรมชายแท้ เป็นกิจกรรมหญิงล้วนที่โหดร้ายมากสำหรับโฟกถ้าใครได้ดูแล้วก็คงจะเห็นที่แบบนั่งบานาน่าโบ๊ทคือเหมือนผู้ประสบภัยอ่ะ มันถึงแบบมันดูรุนแรง คือ โค้งเลย มันจะเป็นแบบว่าแบบมีแต่เพนบอลมีอะไรอะมีแต่แบบ โกคาร์ท แล้วก็ บานาน่าโบ๊ท บานาน่าโบ๊ทแต่ละอันคือ Everything takes a lot of energy. So it's like live streams where so all might be not enjoying stuff. อ่ะป๊อป ก็ส่วนตัวจะชอบกิจกรรมที่เป็นแบบทางเรืออะไรเงี้ยเล่นสปีดโบ๊ทขับเจ็ตสกีอะไรอย่างงี้มากกว่า คือปกติอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนชอบยิงปืนแต่ว่าแบบไม่ชอบยิงเพนบอลเพราะว่ามันเจ็บเวลายิงกันอะมันกระแทกแล้วมันจะเจ็บแล้วมันก็จะช้ำง่ายหนูก็เลยชอบแบบถนัดแบบยิงปืนแบบเป็นกิจกรรมเป็นแบบฮอบบี้ที่ชอบมากกว่ายิงปืนจริงอะค่ะ Okay, so she apparently has a hobby of shooting like range guns, you know. She enjoys kind of extreme sports, but she doesn't like paintball because it's painful when it hurts. Yeah, you get bruises. Maybe like laser tag, maybe like long laser tag ไหมอะไรเงี้ยก็แบบสนุกนะ มันได้เล่นกับเพื่อนไง แต่มันได้เล่นกับเพื่อนแต่อย่างนั้ มัน น ก็สนุกสำหรับเรา Yeah. Are there any other activities you really like to try with each other? yes รู้สึกว่าแบบมี activity ไหนที่อยากจะลองทำมาทุกคนบ้าง อยากลองเล่นแบบกีฬากับเพื่อนอะไรเงี้ย ฮะหัวอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เช่น เช่นแบบเล่นบาสเตะบอลอะไรเงี้ย เตะบอลเลยเหรอ เตะบอลเป็นแฟนฮะ Oh wow. นี่ไงทุกคนก็เป็น พอดีเนาะ เป็นฟุตบอลได้แล้ว ทีม Yeah, you guys are a whole team. แล้วของได้แหละ ของหนูกิจกรรมชอบขับโกคาร์ทค่ะวันนั้นที่ไปเล่นแต่ก็แพ้นะคะ แต่เครื่อง
ที่หนูขับอะคือเครื่องมันแบบไม่แรงถ้าแรงก็ชนะแล้ว ไม่เกี่ยวหรือเปล่า จริงๆเราเป็นคนแบบขับรถได้รุนแรงอยู่แล้วเนาะ so far, but she still lost that day. But you know, if it was like you can put it to maximum speed, she would lose. Maximum speed. Are there any funny moments or stories that stick out from your first meetings with each other? ตอนเจอกันครั้งแรกแบบมันมีการแบบอะไรตลกเกิดขึ้นบ้างแบบหรือว่าแบบสิ่งที่จะจำมาตลอดเนี่ย คือครั้งแรกเหรอ ครั้งแรก ตลกเหรอ เป็นความประทับใจมากกว่าไม่ตลกอ่ะ โอ้ instead of like funny ประทับใจอะไรในตัวฉันไหม ทำ can you do as like two of them Yeah, of ทำเป็น course. คู่ๆดีกว่าบอกต่างฝ่ายรู้สึกแบบใจไงเจอแบบ เจอกันครั้งแรกของปุ๊กใช่ไหมวันนั้นวันแคสเลยจำได้แล้วก็แบบพี่ออมเนี่ยแหละค่ะจะเป็นคนแรกเลยที่เข้าไปนั่งวันแคสแล้วเข้ามาคุยกับโฟกเข้ามาทักโฟกก็แบบน้องมาแคสหรอนะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็น่าจะเป็นความโชคดีที่เราได้เข้าแคสพร้อมกัน4คนแล้วคือโฟกได้เข้าแคสพร้อมกับพี่ออมเลย แล้วก็เข้าไปแคสเสร็จปุ๊บก่อนกลับบ้านพี่ออมหันมาถามว่าแบบน้องกลับยังไงอะไรเงี้ยน้องแบบฝนตกนะน้องกลับได้ไหมน้องกลับยังไงน่าจะเป็นความประทับใจมากกว่าเพราะว่าตรงนั้นคือไม่มีใครคุยกับเราเลยแต่คือเขาเข้ามาทักเข้ามาคุยกับเรา ซึ่งผมจำไม่ได้เอาจริงๆขอโทษ So folks said that the first impression of was that they were all going into casting together. There's 4 of them. So there's and then Folk and there's 2 others. The first impression was that like she was the only one who went and talked to Folk, which made Folk really happy. Like you know, it's that first time impression that like keep track of like how are you getting home, those kind of things. But all didn't remember any of them. Forget. แล้วเราพูดป๊อปปี้กับไฟล่ะจำได้ไหม ครั้งแรกนะคะคืออย่างหนูว่าเจอป๊อปปี้ครั้งแรกอะ หนูมาคือต้องบอกก่อนว่าหนูมาที่หลัง ก็คือเป็นแคสเข้ารอบ2อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบหาบทเจ้าเจก็คือวันนั้นที่ไปเจอเขาความประทับใจแรกก็คงเขาเป็นคนสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือหน้ากล้องค่ะ So Bobby came in later than all of them because she's like a second round kind of audition. So the first time she met Phi was that she's really pretty, like really beautiful. But Phi said that this is just on camera. That's true. เขาบอกว่าจริงเธอสวย So when you guys, you talked a little bit about your characters and how similar or different they are from you. What have you been doing to get to know your characters and feel comfortable with them? Have you been doing homework or watching any reference shows, things like that? คือด้วยความที่ตัวละครของบางคนต่างตัวจริงไปเยอะมากๆมันมีการแบบหยิบยกแบบ reference มาจากเรื่องไหนไหมหรือว่าหมายถึงว่าแบบเจอแบบเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยมีไหม ก็อย่างแรกเลยคือเราทุกคนอ่ะมัน4เรื่องเนี้ยเป็นนิยาย4เล่มเลย แต่ละคนก็จะไปอ่านของตัวเองค่ะ แล้วก็บางคนก็อ่านของคนอื่นด้วย เพื่อที่จะทำการบ้านว่าคืออย่างตัวละครอย่างคุณศรีเนี้ยเขาก็จะไม่ได้อยู่ในเรื่องแค่ของเขาก็จะไปอยู่ในเรื่องอื่นเขาก็จะสามารถที่จะแบบทำการบ้านให้ครอบคลุมตัวคาแรคเตอร์นั้นแล้วก็มีการเวิร์กช็อปแล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ตัวละครกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ So all of them have, so in this series there's 4 books separated into every kind of story. So all of them went and read all the books from their part. But they all also read the other parts that their character have been involved in, just to know they're doing their homework to analyze their character. Connected, yeah. That makes sense. So What are you most looking forward to about starting to film the show? ก็รู้สึกไงบ้างแบบรู้สึกว่าอยากเจออะไรตอนที่แบบไปถ่ายทำเรื่องนี้มากที่สุด ตอนไปถ่ายทำ รู้สึกอยากอะไรนะคะอยากเจอ อยากเจอ แบบยังไงคือเขาพูดว่าแบบลุกแบบ how do you say it like you're looking forward แบบอยาก How do you get excited about อยากรู้สึกตื่นเต้นในกับการถ่ายทำมากที่สุดสำหรับทุกคน I
อย่างแรกน่าจะแบบได้เจอเพื่อนคบๆมั้งคะ ใช่อยู่ด้วยกัน ได้กิน ด้วยกัน กินด้วยกัน ได้กินข้าวกองค่ะ น้องบอกว่าอยากจะไปกินข้าวกล่องแล้ว you know those like on-set food. The fan support meals and everything like that. yes แล้วก็มีอะไรอีกไหมที่อยากเจอในกอง ไม่น่ามีแล้วนะมันพี่หอมยิ้มว่าแสดงว่ามีเหรอ ไม่ใช่ก็แบบเผื่อเสริมกันได้ไง อ๋อ โอ้ยแล้วก็ค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายไปได้เยอะหรือยังหรือว่าถ่ายติดกล้องไปแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายปิดกล้องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแบบเวิร์กช็อปเพิ่มด้วย การเรียนการแสดงเพิ่มด้วย เพราะว่าค่อนข้างที่จะจริงจังกับการแสดงเราอยากให้แบบเราถ่ายทอดแล้วก็สื่อสารออกมาได้ดีที่สุดค่ะ So I asked if they have started filming, doing filming, or closer said yes, and then they said that they were doing more workshops just to because the acting is kind of intense, you know. Yeah. So since you're here making bracelets, I'm curious what accessories you all typically wear on a daily basis, or if you have like a favorite accessory you always need to wear. อย่างวันนี้เรากำลังทำสร้อยข้อมือเนาะก็อยากรู้ว่าเวลาทั้งคู่ออกไปข้างนอกหรือว่าใส่เครื่องประดับอะไรเงี้ยต้องเป็นแบบอะไรที่แบบเป็น go to accessory ที่สุดแบบวันหนึ่งต้องมีอย่างหนึ่งอะสักอย่างอันเนี้ยต้องมีทุกวันจริง อย่างของหนูเป็นแหวนเนี่ยค่ะ อ่า ก็คือ โอเค มันเหมือนแบบหยิบแล้วเอามาใส่ง่าย แล้วก็อย่างอื่นอย่างพวกนาฬิกาหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้คิดแล้วอะแต่ว่าเป็นอย่างเดียวที่หนูรู้สึกว่ามันต้องมีบนนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ So it's like a daily thing with like the rings because it's easy to put on. Like if she has the ring on, she's not gonna be comfortable. ของหนูก็เป็นแหวนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่มาเพราะว่าหาไม่เจอก็เป็นแบบแหวนเหมือนกันชอบใส่แหวน For her, it's also a ring, but she's not wearing one because she can't find them. โอ้โน น้องโฟเป็นไรคะ ของโฟจะเป็นต่างหูค่ะที่ขาดไม่ได้เราจะใส่บ่อยแล้วก็ใส่แทบจะใส่ตลอดเลย Oh, an earring! Like never, she can't go anywhere without it. She has to be wearing one. ของออมชอบใส่สร้อยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเห็นชัดดีเวลาแบบว่าเหมือนเป็นคอมพลีทลุคที่มันเห็นชัดอยู่บนร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ So for her, it's gonna be a necklace because it's like it completes her like overall look. Nice. Yeah, I have this in my ear that I can't take out or else it will grow close. Okay. Do any of you consider yourself crafty? If yes, what type of arts and crafts do you usually do? เขาถามว่าแบบมีใครในนี้คิดว่าตัวเองเป็นคนชอบงานฝีมือไหมอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ไปทำพวกแบบ DIY ทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามีใครในนี้ชอบไหมแล้วเป็นสิ่งที่ทำคืออะไร คือถ้าแบบทำบ่อยๆอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ทำเป็นพิเศษค่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยแบบที่ไทยอ่ะตามคาเฟ่หรือตามอะไรเขาจะมีกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยให้ทำแบบเยอะมากๆเลยทั้งร้อยสร้อยวาดรูปคือออมทำทุกอย่างเลย แล้วอันต่อไปที่อยากทำก็คือไปแบบปั้นดินเผาใช่ So in Thailand, a lot of cafes have this kind of service. Like you have small workshops, like you do painting, you could do maybe make some oil. Like I think you've been to We went candle pouring. ไปทำมา ที่ไหน มาเอายักษ์ And then she said the other thing that she wants to do like next is like what is it like molding up like a pottery kind pottery. Yeah, nice. of. She asked where you got the candles done. Oh, we went to a shop. Fickle Lifestyle. Fickle Lifestyle. Figure lifestyle Yeah. You can do like rug tufting and splash painting and candles. Yeah, it was very pretty, and the candles were like very, very pretty and easy to make and smelled really nice. สนุกแล้วนะ ปักแล้วค่ะ เคยเห็นแอดแล้วแหละ ปักไว้ละ แล้วเขามีไหม ต้องมีไหมคะ ไม่มีนะคะคนไม่ค่อยทำกิจกรรมแบบนี้ แต่ว่าเคยพาไปทำนะเคยพาไปทำ ใช่แต่มันจะมีพี่ออมเคยพาไปทำไปคลองบางหลวงใช่ไหมตอนนั้นก็แบบเนี่ยไปร้อยลูกปัดเนี้ยค่ะวาดรูปก็สนุกดีค่ะ แต่ว่า
เราจะมีแบบโคดของเราศิลปะไม่มีผิดถูก ใช่ มี ศิ แต่ ลปะมีแต่ถูกใจไม่ถูกใจแค่นั้น เดี๋ยวให้ชาเห็นเลยว่าคลองบางหลวงคืออะไรคลองบางหลวง is a place in Thailand which has been popular lately. It's like an artsy, crafty place where you could make some bracelets or it's kind of like do painting and it's close to the river. Apparently Folk has been there because all Folk are but she doesn't really like anything in particular, but she tried most of it. ถ้าของป๊อปกับพี่ฝ้ายก็จะเป็นคืออย่างล่าสุดเราไปร้านเหมือนเป็นคาเฟ่อะค่ะแต่ว่าเป็นร้านบาร์คือเขาจะมีแบบเดี๋ยวนี้จะเป็นสมัยเดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบไงอะแก้ววายให้เพ้นท์แล้วอะ วาดรูป ใช่วาดรูปแบบบนแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็แบบน่ารักดี อันนี้คือไปด้วยกัน ไปได้กันใช่ไปเล่นแบบเล่นเพ้นท์แก้วเนี่ยคนนี้อยากเล่น So they went, there's a place in Thailand where you can do like a wine glass, you can paint them and stuff. So they went together. สนุกไหมทั้งคู่สนุกไหมคะ สนุกค่ะ enjoy อาหารก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ย They both of them enjoyed it. The food was really good as well. เพราะว่ามันเป็นร้านอาหารเหมือนคล้ายๆคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Wow, so it's a kind of a restaurant, like a cafe, so they could go. That sounds so nice. So for most of the cast, it's a first acting gig, but you, Thompson, you've been in quite a few projects over the years. Have the other cast member ever asked you for advice ahead of going into the show? Or what's one piece of advice you'd like to give them now? ของสิจากที่เรารู้มาเนาะก็คือเขาทำรีเสิร์ชมาว่าแบบเคยเล่นซีรีส์เรื่องอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าสาวคนนี้ก็ยังเป็นหน้าใหม่ๆในวงการเนาะมีใครในนี้หรือว่าในแคสคนอื่นถามแบบขอคำแนะนำแม้ตอนถ่ายทำหรืออยากมีข้อแนะแบบมีการแนะนำตอนนี้เลยก็ได้บอกเลย ก็คือจริงๆแล้ววันถ่ายจริงก็มีถามบ้างแต่มันก็เป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแบบอุ้ยพี่ยอมตื่นเต้นจังทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบอย่างโฟก็แบบก็อาจจะมีความกังวลเพราะก็เป็นเรื่องแรกแล้วเราเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนบอกว่าแบบพี่ยอมหนูต้องทำยังไงโดยรวมซึ่งเราแบบโอ้แล้วพี่จะตอบยังไงแล้วหนูต้องทำยังไงเนี่ยแต่ก็คือส่วนมากอะหลักๆเลยคือให้กำลังใจค่ะแบบว่าน้องทำได้อยู่แล้วนะอะไรเงี้ยว้ายไปดูไปแล้วตกใจหนูเลยพี่อ้อม หลัก and it has it here. So don't worry. Okay, so just briefly. So it's kind of giving support to them usually, but it's like basic things like how แบบทำยังไงแก้ยังไงอย่างนี้ใช่ไหม คือส่วนมากก็จะเป็นเหมือนแบบว่าทำยังไงให้แบบไม่เกรงจะเอามือวางไว้ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่คำแนะนำของก็คือทำไปเลยได้ไหม พี่ออมจะแบบจะออกแนวประมาณว่าอย่าไปคิดว่าเราต้องทำอะไรอย่างนั้นแต่ว่าให้เราแบบว่ารู้สึกแล้วทำออกมาจริงๆพี่ออมจะแนะนำประมาณอย่างนั้นมากกว่า So it's kind of basics like how to not be nervous on set and those kind of things. But focus at like Onsen usually gives advice like yeah just do it. Don't worry about it, just do it. If you feel doing it, do it. Yeah, it's good advice. So what songs or artists have you had on repeat lately? ช่วงนี้แบบถามทั้ง4 คนเลยก็ได้ช่วงเนี้ยมีเพลงที่แบบฟังแบบ on repeat ไหมแบบวนอยู่นั่นแหละ2 เพลง2 เพลงอะไรอย่างเงี้ยมีไหมขอสัก1 ชื่อ artist ก็ได้ มันมีเพลงหนูไม่รู้ว่ามันเป็นอาร์ติสต์ไหมแต่มันเป็นเพลงดังใน TikTok ตอนเนี้ยค่ะที่ชื่อว่า Just Say Hello หรือเปล่าแบบเคยได้ยินปะไม่เคยอ๋อแต่อ๋อให้เดี๋ยวเราใส่อินเสิร์ตเข้าไปได้ มันดังมากเลยนะไม่ได้ยินหรอ on TikTok เขา just say hello มีไหมคะเปิดเลย ลองถามพี่เขาแล้วรู้จัก It sounds familiar. just familiar กำลังถามไป3 คน ค่ะ สาวที่ไว้แต่ซ้อม just say hello หาการบ้านให้เขาอีกแล้ว อีกทีสิทำอีกทีสิ พี่ไปให้มา ตื้ออะไรนะ ของใครอ่ะไม่รู้ ไม่รู้ทีมน่าจะขึ้นเลยมั้ง Just Say Hello Just Say Hello What's up You wanna be อ๋อ I know อะไรอะ I want to be a man of peace
ไม่ใช่ the Wi-Fi. นั่นแหละอย่าให้เธอได้ร้องเลย อันนี้น่ะนี่แหละ นี่เหรอ เพลงนี้ Okay. Put an insert in there. ต่อมาพี่ ตอนนี้จะชอบฟังแบบเพลงแบดอะค่ะของ Wave to Earth เป็นแบดของ ไวรัลเหมือนกัน Wave to Earth so bad from Wave to Earth. So they're kind of an indie kind of pop. You like it? Wave to Earth. You like it? You like it? Nice. โอ้ป่ะดีไหม เอาตามจริงนะโพ ไม่มีอ่ะ แต่ถ้าแบบฟังก็ชอบฟังแค่แบบชอบฟังเพลงช้าชอบฟังเพลงเศร้าแค่นั้นเลย ผมชอบฟังเพลงเศร้ามาก ใช่ลูกทุ่งชอบไหม อุ้ยมันจะดีมากเลยนะ So she said like slow kind of music and then I kind of tease her a little bit like you know those like Thai like country music from different parts of Thailand. It's like wow it's gonna be good like you know it'll be great. เอาสิ ๆพอมาช่วงนี้ฟังเหมือน Poppy Bad ของ Wave to Earth แล้วก็อีกอันหนึ่งอะที่แบบรีพีทบ่อยมากๆจริงๆก็เพลง Wonder ของ Adoy ค่ะที่เขาเอามาแบบรีใหม่กับวงเฟบ So ไม่รู้เคยฟังไหม Read by Wave to Earth แล้วก็ชื่อเพลงว่าอะไรนะ Wonder ค่ะ Wonder from Adoy Adoy. Feat. เป็นการทำใหม่หนูเอาไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไร So it was remade by a Thailand ใช่ไหมคนไทยทำ ไม่ใช่ค่ะ เป็นวงชื่อเฟบ So another band recreated it, I think, but with the same lyrics and everything. Yeah, we've noticed driving around, being in different like malls and stuff, we hear a lot of familiar songs, but they've been remade. อยู่ในประเทศไทยมาสัก2-3 เดือนเขาไปมอเขาไปอะไรเขาจะได้ยินเพลงแบบ รีเมคเต็มเลย รีเมคกันเยอะใช่ You hear it a lot. Yeah, everywhere. Okay, so Pai, we saw on your Instagram that you've traveled to a bunch of different countries like France, Switzerland, Korea, and more. If you could take a vacation anywhere in the world with the cast of Be Mine, where would you want to go with them? ถ้า ประเทศใช่ไหมคะ ใช่ถ้าไปหลายประเทศมาแล้วเนาะแบบเราเห็นใน Instagram อย่างเงี้ยถ้าต้องพาแคสของมีไหมทุกคนเลยเนี่ยอยากไปประเทศไหนกัน หนูจะพาทุกคนฟังสิ Listen to me จะพาทุกคนไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เพราะว่าป๊อปปี้อยากไปเหรอ เพราะว่าฉันอยากไป ไม่ใช่คือสวิตเซอร์แลนด์คือหนูอะเคยไปแล้ว ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสได้กลับไปอีกก็อยากกลับไป เพราะเป็นประเทศที่มีกิจกรรมเยอะ แล้วหนูอะเป็นคนที่ชอบเล่นสกีหนูอยากพาทุกคนไปลุย ไปเล่นสกีด้วย โฟบอกว่าเอาอีกแล้วเหรอ She says it will be Switzerland because there's a lot of activities there and you know like skiing I like skiing a lot like oh you should come to Norway เขาบอกว่าอยากน่าจะ เอ้ยจริงเหรอคะ A lot of snow. บอกให้เขาพาหนูไปค่ะหนูไป ได้ยินออมสินแซวว่าไงนะ เขาไลฟ์ด้วยกันแล้วทีนี้แบบว่าเขามีการทายว่าแบบว่าป๊อปปี้อยากไปไหนแบบ ประเทศ ต่างประ ที่อ เท ยา ศ กไป ประเทศที่อยากไปที่สุดคือประเทศไหนแล้วแบบฝ้ายก็ทายถูกว่าสวิตเซอร์แลนด์หนูก็เลยแซวว่า เพราะป๊อปปี้ เขาป๊อปปี้อยากไปหรือเปล่าก็เลยอยากพาคนอื่นไปด้วย So I heard Austin tease Fine a little bit while we were asking the question, but I didn't quite get it. So I asked her again about what did Austin said. Yeah. And she said that they were live together in Fine, Poppy, and Poppy had to think of which country she wants to go. And then Fine guessed it right. It was like Switzerland. And then อีกแล้ว and so that's why Austin says that like she wants to go to Switzerland because Poppy wants to go. ขอโทษที่ไม่ If you could play another character in Be Mine, who would you want to play and why? ถ้าอยากเล่นเป็นอีกตัวละครหนึ่งในเรื่องปีใหม่เนี่ยอยากเล่นเป็นใครแล้วก็ทำไม อยากเล่น เอาพี่เหรอ
หนูก่อน อยากเล่นเป็นเจ้าขาค่ะ เพราะว่าด้วยความ ว่า ที่ แฟนใหม่ของแฟนเก่ารู้สึกยังไง ใช่แรงเกิน เพราะว่าเจ้าขาน่าจะเป็นมีความโซนมีความแบบประมาณนั้นน่าจะแบบใช่ชอบแบบเห็นแล้วอยากหยิกอะค่ะเจ้าขามันแบบ ไม่มีไออะ play as เจ้าขา and then Fai kind of tease her a little because she เพราะว่าในเรื่องเหมือนนี่เป็น เรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่สี่ค่ะจะเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์แฟนเก่าที่บอกเลยแต่ว่ากลับมาคบกันใหม่เป็นแบบแฟน แฟนเก่าคนโปรด คนโปรดอะไรประมาณนี้ like that kind of like the fourth episode of the series it will be like ex kind of got back together as a couple and because เจ้าขาใช่ไหม ใช่ค่ะ it's like very cute very like you can like squeeze her you can like tease her a little bit yeah เอาสิละ ออมเหรอ ยากจังออมอยากอันนี้ดีกว่าอยากเป็นพี่พีคพี่พีคคือเป็นตัวละครคนที่9ซึ่งเป็นเหมือนฟีลแบบเจ้าของร้านกาแฟที่เหมือนเป็นที่ที่ทุกคนทุกความสัมพันธ์เนี้ยแบบจะแบบมาขอคำปรึกษามารวมตัวกันที่ร้านกาแฟแห่งนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ So she wants to be a character called PP, which is like a coffee owner, like place where when everyone has like relationship problems, they go to her. Yeah. มันแบบดูโตดีค่ะ เพราะว่าตะวันเขาก็เด็กอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะต่างกัน Because he has like that mature like look, because the one is kind of young, so that they're like basically a therapist. เหมือนแบบเป็นนักจิตวิทยา ใช่ ใช่ไหม Yeah. ป๊อปปี้ล่ะ หนูเหรอที่จริงก็ถ้าให้เลือกได้ก็คงอยากลองเล่นเป็นคุณสีดูค่ะ รู้สึกว่าแบบมัน challenge ดีแบบว่าโดยที่แบบทุกอย่างอ่ะค่อนข้างจะตรงข้ามกับความเป็นตัวเราหมดเลยทั้งอายุทั้งนิสัยทั้งแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยแบบถ้าได้บทนี้ก็คงแบบ challenge กับเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย She wants to play as Lucy, which is like Fai's character, because it's very challenging with the age gap and the mature kind of yeah, you get it? Like they have different things in life. It's like different in her real life and her character. Yeah, I definitely had different priorities when I was in my 20s. เขาบอกว่าแบบในอายุเท่าแบบตอนเด็กๆใน 20s อะไรอย่างเงี้ยเขาแบบไม่ได้มี priority แบบเยอะขนาดนี้แบบไม่นึกว่าจะมีเยอะขนาดนี้เหมือนกันแล้วของฝ่าย ถ้าเป็นของหนูอยากลองเล่นเป็นบทพี่เพิร์ดในเรื่องบีมายสุก้าเนาะบีมายสุก้าใช่ค่ะพี่เพิร์ดพิรยาค่ะค่ะ เพราะว่าในเรื่องคือหน้าที่ของเขาอะค่ะที่ต้องรับความกดดันจากครอบครัวที่ครอบครัวเขาต้องการให้แบบมีแต่ผู้ชายแต่เขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาต้องแบบเหมือนเป็นคนที่แบบว่าสตรองเป็นแบบ working woman ที่จะต้องแบบพิสูจน์ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าแบบเป็นบทอีกบทหนึ่งที่หนูอยากลองเล่นค่ะ So the character she said what Priya. So เหมือนเป็นผู้หญิงคนเดียวในครอบครัวไหมหรือว่าจริงๆแล้วก็จะมีแบบว่ามีหลานที่เป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลูกจริงๆของเขาจะเป็นผู้หญิงซึ่งเหมือนแบบเป็นความผิดหวังของครอบครัวที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องพิสูจน์ว่าถึงเป็นผู้หญิงเขาก็สามารถดูแลครอบครัวสามารถดูแลบริษัทได้อย่างเงี้ยค่ะ So with her being born as a woman it kind of has so many things in her life so she has to be a strong woman like working woman kind of and then 5 things that she wants to try to play that character. So you guys just participated in Bangkok Pride this year. Was it all of your first time at Pride? เหมือนทั้ง4คนไปพายพาเหรดมาไหม ใช่ เมื่อเดือนก่อนนี้ ใช่ ก็รู้สึกเป็นไงว่าแบบได้ไปแบบ experience ครั้งแรกของแบบปีนี้แบบเป็นปีแรกใช่ไหมหรือว่าเคยไปมาก่อน ไม่เคย แต่ละคนน้องก่อนอ่ะ ถามว่าเคยไปมาก่อนไหม มันเคยไปมาก่อนไหมแล้วรู้สึกยังไง ไม่เคยไปมาก่อนนะคะ แต่ว่าติดตามมาตลอดดีกว่า ก็เห็นการสมรสเท่าเทียมอะไรแบบนี้ใช่ก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าปีนี้เหมือนแบบมีคนออกมา
มากขึ้นออกมาพูดแบบออกมาเรียกร้องมากขึ้นนะอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างที่เหมือนโฟเคยพูดไว้หลายๆที่ค่ะว่าสำหรับโฟคือความรักมันก็ไม่ได้เลือกเพศไม่ได้เลือกอายุไม่ได้เลือกอะไรเลยค่ะก็คือรักก็คือรักรู้สึกดีก็คือรู้สึกดีแค่นั้นนะคะ So this is her first time going to separate, but she always follows the trend and that kind of thing. She feels like love doesn't have to have gender barrier. Love is love, that kind of thing. ออกสินแล้ว ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ แต่ว่าร่วมงานครั้งแรกแต่เคยไปอยู่ในบรรยากาศพลายแบบมาประมาณ2 หรือ 3 ปีที่แล้วเคยไปที่ชิคาโกค่ะแล้วแบบ ที่ออริจินอลเลยเนาะ ใช่แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าแบบตอนครั้งแรกตอนนั้นคือขนาดเราแบบไม่ได้มีความรู้มากในเรื่องเกี่ยวกับ LGBTQA+ อะไรเลยแต่ว่าพอเราไปอยู่ในบรรยากาศพลายแล้วเรารู้สึกแบบทำไมมันตื่นตันแล้วเราแบบน้ำตาเฉยเลยอ่ะ She has been to Pride Parade before, but not in Thailand. It was in Chicago. So, you know, she got the full experience of Pride Parade, and then even though at that time she didn't understand much of what is LGBTQ, what is Pride, what is that kind of thing, she like the atmosphere was really welcoming, very good. Like, yeah, it's nice to be part of the community. แล้วก็เหมือนพอมากลับมาไทยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนค่อยเขาเรียกว่าอะไรคนค่อยๆออกมาในเรื่องนี้มากขึ้นแล้วเราก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่ามัน อันแรกยังไม่เสร็จเลยตัวนี้นะ ไม่ต้องตอบดีๆนะเดี๋ยวพี่แบ่งของพี่ให้ไหมบ้างนะว่า ได้อะไร So for Onsin, it's like what she think that actually Pride became more kind of like popular ขึ้นเนาะ everyone kind of get what it is more like the Pride Parade started becoming a thing in Thailand as well at that time. ก็ของหนูอะค่ะต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เคยร่วมเดินขบวนงานพรายแล้วเรารู้สึกว่าแบบคือครั้งแรกที่เห็นอะก่อนเข้าขบวนนะคะแบบคนเขาก็จะเดินใช่ไหมรู้สึกว่าแบบขนลุกมากคือทุกคนอะเหมือนแบบแต่งตัวแบบจัดหนักจัดเต็มเพื่อแบบแสดงความเป็นตัวเขาเพื่อแบบออกมาเรียกร้องสิทธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบมันเป็นพลังงานที่แบบมหาศาลมากๆใช่ So this is her first parade, and then like everyone was into it. Like everyone gave power, showing how important this year, and with like positive energy going into the parade, you know that kind of thing. ใช่ปีแรกไหม ปีแรกเหมือนกันค่ะที่แบบว่าได้มาลองเดินขบวนใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วหนูรู้สึกดีนะคะที่แบบเป็นอีกส่วนหนึ่งได้แบบไปเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ไปร่วมเดินไปร่วมแบบอยากให้ทุกคนรู้ว่า ไม่ว่าเราจะแบบอยู่ในเพศอะไรเราความรักมันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอค่ะแล้วก็รอบตัวหนูก็เป็นคนที่เป็น LGBT เยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็หนูก็เห็นประสบการณ์แบบบางคนต้องแบบโดนพ่อแม่เขากีดกันบ้างโดนที่แบบว่าสังคมไม่ยอมรับซึ่งหนูรู้สึกเห็นใจเขาพอแบบมีปีนี้ที่แบบว่าได้แบบมีโอกาสไปเดินหนูก็รู้สึกแบบว่าโอเคแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะรู้สึกแบบว่ายินดีมากๆแล้วก็อยากจะให้สังคมมาได้รู้อะค่ะSo this is her first parade as well. Like she feels like joy. มันฟ้านนะอันเนี้ยเชือกแล้วมันแบบตัดไปอยู่แบบมันไม่ได้ไปแล้วมัน that kind of thing. So she feels like she goes back to home or like their family where they came out and she thinks that she's like the voice of her. ไม่เสร็จสักทีอะ Okay. So what is something that makes you both smile these days? อะไรบ้างที่ทำให้แบบเรายิ้มในช่วงนี้บ้าง ก็คงเป็นแฟนคลับเนาะเป็นแฟนคลับเป็นทุกคนที่แบบเหมือน คอยสนับสนุนเนาะ ใช่ ต้องให้กำลังใจเรา like fans in general like that are supporting them kind of หรือ
อันนี้คือคำตอบ อันนี้คำตอบของทุกคน Love for everyone is transparent these days yeah หนูของหนูเสริมก็ได้ค่ะ ก็เหมือนแบบบางวันเราไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหนื่อยๆก็จะชอบแบบว่ากดเข้าแบบในทวีตแล้วก็จะดูแฮชแท็กคือว่าส่วนใหญ่แฟนคลับเขาจะรู้ว่าเวลาเขาจะให้กำลังใจหรือใครเนี่ยเขาจะมีแฮชแท็กชื่อของคุณคนนั้นแล้วก็จะเข้าไปในแฮชแท็กชื่อของเราแล้วเข้าไปดูว่าแฟนคลับเราพูดถึงเราวันนี้ยังไงบ้างซึ่งก็แบบมีทุกวันเลยจริงๆแล้วก็ทำสร้างรอยยิ้มให้เราแล้วก็แบบทำให้เราหายเหนื่อยค่ะ So when they're like tired or after work or something, they go on Twitter. Usually they don't even tag their name when fans tag them or anything. They just go and see their like words of support from all the fans, which really helps. Which is like there's every day. So before we get into our outro, do you guys just want to go around and show off your bracelets that you made and what concepts you went for? มาให้โชว์ดิ ก่อนที่เราจะจบวันนี้อยากให้ทุกคนอยากจะแบบโชว์เบรสเซตที่ตัวเองอยากทำแม้แล้วก็อธิบายความหมาย น่ารักเนาะ ในโชว์สักอันหนึงก็ได้ใครทำมากกว่าหนึ่งอันก็โชว์ดูว่าแบบคอนเซ็ปต์คือ สงสารอ่ะ อ่ะของออมชอบใส่ ค่ะก็เลยทำเป็นใส่ลุงแล้วก็มีดอกไม้ที่คล้ายๆทานตะวันจะได้แบบเข้ากับชื่อของตัวละครด้วย So she really likes rainbow and like she has like flowers that are like sunflowers so it goes in with the name of the character Tawan. Ah, I love that. Tawan means sunflower in Thailand. Oh, that's pretty cute. ของโฟก็เป็นสายรุ้งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะมีชื่อนี่เป็นชื่อโฟอยู่ตรงนี้รู้สึกว่ามันสดใสดีมาแล้วแบบสดใสจังแค่นั้นเลย So her folk is rainbow is like the name Sokan. จะเป็นใหญ่มาก เรียบร้อย พี่ยองถามว่าใหญ่ขนาดนี้บอกคอแมวเหรอ So it's like colorful, like very, like you know, wide, you know that kind of vibe. ของฟรี นี่ก็จะเป็นไฟลุกค่ะทุกคนใส่ไฟลุก everyone made rainbow แต่ว่าใส่ได้แต่ว่าจะมีเป็นแบบรูปยิ้มอะไร smile ใช่เพราะว่าแบบว่าชอบรอยยิ้มชอบเสียงหัวเราะ She likes like the smiles and laughter. Yeah. เอาของหนูด้วยไหมคะ ของฝ้ายเป็นยังไงคะ ไม่ที่ของหนูมันยังไม่เสร็จแต่ว่าที่แพลนไว้ก็คือหนูอ่ะจะทำเป็นแบบว่าใส่สไมลี่แบบเนี้ยค่ะเยอะๆเพราะว่าหนูเหมือนบ๊อบบี้เลยก็คือหนูชอบรอยยิ้มแล้วก็เป็นสีเหลืองด้วยคือหนูอ่ะหัวใจที่หนูมอบให้แฟนคลับก็คือเป็นสีเหลืองซึ่งมันก็คือตรงกับอันนี้พอดีค่ะ So she hasn't finished her but her plan was to make like to put a lot of smiley, like yellow smiley faces on because like it represents kind of but the emoji หัวใจ เป็นรูปหัวใจสีเหลืองเลยอะค่ะ Like she usually puts like an emoji of like a yellow heart in her like poses and stuff. So yeah, you know, smiley yellow face. That works. We'll have to get a picture of the final product. เดี๋ยวเราต้องถ่าย final product แล้วก็โอเคทำไปก่อน So before we say goodbye today, could you just give us 3 reasons why everyone should tune in to Be Mine, the series? พบกันดิ ก่อน เอาอีกแล้ว โยนนี้เลยดิ ก่อนที่เราจะจากลากันในวันนี้ขอ like 3 things 3 reasons why everyone should watch the ขอ series. 3 เหตุผลก่อนว่าแบบใครควรที่จะทำไมเราต้องดูบีมาซีรีส์ ก็ก่อนอื่นเลยอาจจะเป็นซีรีส์ GL อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องแรกเลยก็ได้มั้งคะที่ เรื่อง ว่า แรก เป็นตัวละครหลักเยอะแล้วก็แบบแล้วทุกคนมีความเชื่อมโยงกัน ที่แบบอาจจะเป็นเรื่องแรกๆเลยใช่ก็คงแบบแปลกใหม่ในวงการ GL อะไรอย่าง So เงี้ย it was I think the first GL series in Thailand so far yeah and then like there's a lot of main characters in that which is you know it's amazing to tune in There's some story for everyone that everyone will like. yeah แล้วก็แบบพวกเราตั้งใจจะให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็พยายามให้มันถูกต้องที่สุดแบบหมายถึงกับคนที่อยู่ในคอมมูนิตี้ที่เป็นคนที่เป็น LGBTQ ด้วยค่ะ แล้วมันรู้สึกว่ามันเสริมนิดนึงว่าอาจจะแบบด้วยอายุแบบพอมาหลายคนเนี้ยค่ะมันหลากหลายช่วงอายุมันก็แบบสามารถเข้าถึงได้แบบ ทุกคนเข้าถึงได้ ใช่
So they want to get the like facts, like good, like perfected with, so they can be relatable to the LGBTQ like community. Yeah. สุดท้ายไหมหรือว่า แล้วก็ ไม่น่ามี มีแล้ว แล้วก็ I know, I'm really excited for it, so I can't wait to watch it. ขอบคุณค่ะ So thank you so much for making bracelets with us today. We hope it was fun for you, or at least trying to make it fun. We've been ending all of these interviews by asking our guests to tell us what they think viewers should leave in the comments, whether it's an emoji or a catchphrase. Maybe for Fi, she mentioned the yellow emoji, the smiley. So what do you think they should leave in the comment to let us know they watched the interview? ก็ขอบคุณอันนี้ก็จบละก็ขอบคุณทุกคนที่มาทำกำไรข้อมือหรือว่าพยายามจะทำกำไรข้อมือกับเราก็ปกติเวลาช่องนี้เขาเอ็นก็คืออยากให้ viewer leave emoji อะไรเล็กๆน้อยๆสักหนึ่งอันจากทุกคนเพื่อให้เป็นซิมโบลว่าแบบดูจบแล้วแบบชื่นชอบแบบ support อะไรอย่างเงี้ย เราเอาแบบด้วยกันไหมสักอันเดียวเลย ไม่คนละอัน เอาคนละอันเหรอเอาได้ค่ะ เราจะมีอีโมจิ ใช่ สัญลักษณ์ประจำตัวกันอยู่แล้ว เออมีไม่ใช่มีเธอเป็นอันนี้ไง หัวใจสีเหลืองของพี่ป้าย หรือไม่ก็ปุย ก้อนเมฆค่ะแต่ว่าหัวใจสีเหลืองมันเป็นสิ่งที่เราให้เขาเล่นแต่ พี่ ว่า ป้ายจะเอาอะไรให้เขาอันหนึ่ง อ๋อก้อนเมฆค่ะ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆแอคคาวใช่ ของหนูก็จะเป็น ใส่สีลุง ใส่ลุงบ้าง ใส่ลุงไม่ก็แบบ เอาอันเดียวนะ ใส่ลุง ของหนู5อีโมจิจะเป็นของจิเดฟุกุใช่ไหมเป็นเดฟุกุ เป็นไม้ได้ฟุ เรื่อง กุ ที่ สาม เป็นไม้ ชิ้น เดฟุกุ3ชิ้นน่ะ Japanese dessert like daifuku มันเหมือนจะเป็นโมจินะถ้าเป็นตัวนั้น หรืออะไรสักอย่าง โมจิสามมัน like the ของออมจะเป็นsunflower ค่ะ So you guys know which emojis you need to leave in the comments. Thank you so much, ladies, for joining us today. It was a lot of fun talking to you and getting to know about you guys in the series. So we'll just say wave goodbye to our viewers, and then that'll be all. Bye-bye. ว่าใหญ่ขนาดนี้บอกเขาแล้วเหรอ นี่หนูเป็นคนพูดเยอะเป็นคนแบบ alert อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยาก So the character is very different than who she is herself. And the character that she's playing is more she's close. She's like 6 years old this year, and then the character is 29, like a CEO. So, but in real life, she's very playful. She's พูดได้ว่าแบบเขาก็คือแบบเรื่องอะไรอ่ะพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ย I get excited to get into this. Yeah. No problem.